นอกเหนือจากทางจังหวัดหลายหน่วยงานก็มีการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์พายุปลาบึกนะคะโดยภาครัฐค่ะมีการเปิดศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวในภาวะวิกฤตตลอด 24 ชั่วโมงอย่างที่ปภ.สุราษฎร์ธานีตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมแล้วค่ะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสธนช.เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมด่วนนะคะเตรียมเฝ้าระวังพายุปลาบึกวันที่ 3-5 มกราคมนี้พร้อมกับมีการเปิดศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวในภาวะวิกฤตที่ปภ.สุราษฎร์ธานีเฝ้าระวังแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์น้ำและอุทกภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะทางด้านนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขสั่งการให้นายแพทย์สาธารณสุขทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับพายุโซนร้อนปลาบึกคาดว่าจะมีสถานพยาบาลทุกระดับได้รับผลกระทบรวมแล้ว228แห่งทั่วประเทศมีการสั่งการให้พื้นที่ที่พายุปลาบึกจะผ่านใน16จังหวัดภาคใต้เตรียมสำรองยาเวชภัณฑ์ไว้สำหรับน้ำท่วม 50,000 ชุดนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนขณะที่นายแพทย์เชิดชายค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพานก็ระบุว่าเตรียมแผนรับมือพายุปลาบึกด้วยเช่นเดียวกันเบื้องต้นสั่งการให้ตัดต้นไม้รอบโรงพยาบาลนะคะเพราะกังวลว่าแรงลมจะสร้างผลกระทบส่วนสถานการณ์น้ำไม่น่าจะเป็นห่วงค่ะเนื่องจากว่ามีแผนรับมือเอาไว้แล้วโดยขณะนี้ทางโรงพยาบาลกำลังเร่งติดตามข่าวสารของพายุปลาบึกอย่างต่อเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีความชัดเจนนะคะถึงทิศทางของพายุว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ไหนโดยมีจุดหมายที่มาร์กกันเอาไว้เบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นรอยต่อจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีหรืออาจจะเป็นรอยต่อจังหวัดชุมพรประจวบคีรีขันธ์ที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลค่ะมีการวางแผนรับมือในส่วนของน้ำท่วมขังแต่ว่าครั้งนี้เนื่องจากว่าเป็นพายุโซนร้อนมีเรื่องของลมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเบื้องต้นอย่างที่บอกไปว่าสั่งการให้ตัดต้นไม้รอบพื้นที่โรงพยาบาลนะคะและดูแลเรื่องของเครนก่อสร้างอาคาร5ชั้นป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากแรงลมแล้วก็ยังมีการวางแผนรองรับน้ำที่อาจจะมามากกว่าปกติด้วยคาดการณ์ค่ะว่าวันนี้จะทราบความชัดเจนทั้งหมดทั้งเรื่องทิศทางแล้วก็ปริมาณลมปริมาณฝนมีการเตรียมแผนสำรองเอาแล้วทั้งระดับ 1-3 เบื้องต้นสั่งการให้มีการสำรวจผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะคะพบว่ามีผู้ป่วยหนัก12คนและผู้ป่วยในรวมแล้ว127คนหากว่าพายุรุนแรงก็อาจจำเป็นที่จะต้องมีการเคลียร์คนไข้ที่ออกจากพื้นที่ในส่วนที่เป็นคนไข้ที่อาการหนักด้วยค่ะ